อบคุณที่ให้นิยาเป็นเซนเตอร์โรโชค่ะนิยาเต้นเก่งขึ้นมากแบบมากจริงๆมากแบบมากแบบมากจริงๆเห็นมาตั้งแต่ตอนโปรเจกต์จีแล้วทุกคนแต่ว่าแบบก็ไม่ได้พูดกับใครแบบก็แอบพูดกับแบบว่าคนอื่นมาโดยตลอดว่าแบบรู้สึกว่าแบบนิยาเก่งขึ้นมากๆรู้สึกว่าแบบการได้ออกไปงานเยอะๆมันคืออย่างที่หนูพูดว่าแบบการได้โปรเจกต์แบบเนี้ยมันเป็นโปรเจกต์ที่ทำให้เราแบบได้มาออกงานเยอะๆแบบสมมติว่าช่วงเดือนเนี้ยก็ต้องไปออกงานเยอะมากๆอะไรเงี้ยมันทำให้น้องแบบเติบโตขึ้นได้เรียนรู้เพลงเร็วขึ้นแล้วก็แบบได้รู้ที่จะแบบว่าต้องแบบไปออกงานทีละ10 เพลงแต่ว่าต้องจำภายในแบบไม่กี่วันอะไรเงี้ยแล้วพอเห็นน้องครั้งนี้แบบโรโชน้องทำได้ดีมากๆพอสมควรแบบดีกว่าที่น้องทำมาทั้งหมดอะไรเงี้ยก็รู้สึกภูมิใจมากๆจริงๆแล้วเหมือนแบบพอน้องไม่ผอมเกินไปอันนี้ขอบอกนิย่าเลยเพราะว่านิย่าบอกว่าอยากลดน้ำหนักใช่ปะคือพอนิย่าไม่ผอมเกินไปมันเลยทำให้แบบว่าเวลาเต้นแล้วมันดูแบบสมดุลขึ้นเพราะฉะนั้นไม่ต้องลดน้ำหนักนะนิย่าผอมแบบนี้ดีแล้วแบบหุ่นประมาณนี้แบบกำลังดีเลย